ทุกคนฮะอันนี้คืองูแสงอาทิตย์นะฮะเป็นงูไม่มีพิษไม่ดุและไม่อันตรายต่อคนงูที่มีเกร็ดสะท้อนแสงสีรุ้งสวยงามเป็นงูที่สมัยก่อนคนเข้าใจผิดว่าเมื่อโดนกัดแล้วคุณโดนแสงอาทิตย์คุณจะตายแต่จริงๆแล้วน้องไม่ดุเลยน้องชอบกินสัตว์ตัวเล็กๆเช่นลูกหนูหนอนกบหรือแม้แต่ลูกงูพิษเนื่องจากน้องรักสงบมากๆถ้าเจอกรุณาอย่าตีนะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์และช่วยควบคุมประชากรลูกงูพิษในบ้านของคุณได้ด้วยถ้าไม่กล้าจับเองแจ้งเหตุด่วน199สัตว์เข้าบ้านและอัคคีภัยนะครับ